สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเย็นวันพฤหัสนะคะตอนนี้ข้าวเด็กๆครูตั๊กก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาข้าวลงไปให้เด็กๆกันนะคะอันนี้เป็นมื้อเย็นนะคะตอนนี้5 โมงเย็นนะคะประมาณ5 โมงครึ่งนะคะตอนนี้อากาศเย็นอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาข้าวลงไปให้เด็กๆกันนะคะวันนี้พร้อมแล้วที่เห็นอยู่ในครูตั๊กเตรียมจัดห้องนะคะจัดกิจกรรมคริสต์มาสให้เด็กๆที่มาเรียนพิเศษกับคุณครูตั๊กนะคะให้ดูบรรยากาศยังจัดไม่เสร็จนะคะอันนี้คือหน้าห้องเรียนคุณครูตั๊กนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ตอนนี้ยังสอนค้างอยู่เลยนะคะตอนนี้ครูตั๊กเบรก10 นาทีนะคะเดี๋ยวเราดูกันว่านี่ค่ะตัวแรกมาแล้วค่ะเจ้าดำใหญ่โอ้ยดำใหญ่มาตัวแรกเลยเดี๋ยวแม่เอาข้าวลงไปให้ไหนน้องไปไหนดำใหญ่ทักทายก่อนเย็นนี้มารักดำใหญ่มารอแล้วนะคะทุกคนดำใหญ่มาแล้วรักแม่รักดำใหญ่ดำใหญ่มาร้องขอก่อนเพื่อนเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันนะคะดำใหญ่มาแล้วสิงหาอยู่ไหนลูกสิงหาทุกคนดูอะไรนี่นะคะอันนี้ดำเล็กนะคะดูแฟนต้าค่ะมารอครูตั๊กในตะกร้ามอเตอร์ไซค์แฟนต้าอันนี้มอเตอร์ไซค์ครูตั๊กนะคะแฟนต้ามาคอยอันนี้แฟนต้ามาขี่รถแม่ตั๊กเหรอสวัสดีค่ะเดี๋ยวแม่เอาข้าวลงมาให้หนูรอกินข้าวเหรอลูกพี่สิงหาอยู่ไหนคะสิงหาไปเล่นกับน้องแน่ๆเลยนี่ดำใหญ่อย่าเพิ่งเข้าบ้านดำใหญ่อันนี้รอแล้วนะคะไปดูข้างหลังกันนะคะดำใหญ่เดี๋ยวก่อนสิงหาอยู่ไหนแม่หาสิงหาก่อนนี่ค่ะครอบครัวน้ำอัดลมมาแล้วนะคะเดี๋ยวแม่เอาข้าวลงมาให้เดี๋ยวคุณตั๊กขึ้นไปเอาจานข้าวก่อนนะคะค่ะตอนนี้สิงหามาแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้ครูตั๊กเดินตามหาสิงหานะคะเจอแล้วนะคะเนี่ยค่ะมาแล้วสิงหาสไปซ์แฟนต้าดำเล็กวันนี้โค้กจองมอเตอร์ไซค์แม่อีกแล้วเมื่อกี้เป็นแฟนต้าไปนั่งตะกร้าใช่ไหมเอ่ยทีนี้เป็นเจ้าโค้กแล้วนะคะครอบครัวน้ำอัดลมมาครบแล้วนะคะครบทางนี้ก็ครบนะคะฝั่งนี้6 ตัวครบค่ะ6 ตัวเดี๋ยวไปดูไอ้ขาวสิขาวมาหรือยังขาวมาแล้วค่ะทุกคนนู้นค่ะขาวมาแล้วนะคะนี่ขาวเดี๋ยวแม่เอาข้าวไปให้ขาวนะลูกอากาศหนาวมาอีกแล้วเหมือนเมื่อคืนเลยค่ะวันนี้ครูตาคิดว่าน่าจะ17-18 องศานะคะค่ะพี่ดำหิวลูกพี่ดำร้องแล้วโวยวายแล้วหิวข้าวโอเคเดี๋ยวแม่ขึ้นไปเอาจานข้าวให้เดี๋ยวนี้ล่ะนี่น้องๆก็พร้อมหมดทุกตัวละน้องๆพร้อมหมดละให้เห็นบรรยากาศยามเย็นวันนี้นะคะสิงหานั่งตาแป๋วแหววเลยคงหิวสิงหาหิวข้าวแล้วใช่ไหมลูกนั่งแป๋วแหววเลยเดี๋ยวกินกับพี่ดำใหญ่คนละฝั่งกันคนละฝั่งในครอบครัวนี้ก็ไม่เล่นรองเท้าพี่ดิวเด็กๆไม่เคยเห็นรองเท้าเหรอลูก มาเล่นรองเท้าพี่ดิวห้อง01ฮะนั่นค่ะสิงหากับสไปซ์ไปละเดี๋ยวครูตั๊กเอาจานข้าวให้เด็กๆก่อนนะคะครับไปดำใหญ่ให้กินตัวแรกเลยคือดำใหญ่นะอันนี้ของดำใหญ่ตัวแรกเลยนะคะของพี่ดำใหญ่ลูกพี่ดำใหญ่กินตัวแรกเลยพี่ขาวรอก่อนนะลูกเจ้าขาวรอก่อนขาวนี่เป็นแม่ของดำใหญ่นะคะทุกคนต่อไปค่ะคิวต่อไปสิงหานะคะของสิงหามาลูกสิงหามากินข้าวสิงหานี่ของสิงหาลูกสิงหายังไม่เห็นจานตัวเองเดี๋ยวคุณตั๊กไปเอาจานข้าวให้ครอบครัวสุขสันต์ก่อนนะคะสิงหาเห็นจานตัวเองแล้วนะคะตอนนี้สิงหาเขาเปลี่ยนมุมกินข้าวเป็นบนกำแพงนะคะนี่ค่ะสิงหาจะเปลี่ยนมุมแล้วนะคะไม่ได้ไปกินในห้องเหมือนเดิมแล้วนะคะสิงหากินมุมนี้นะลูกเดี๋ยวต่อไปครอบครัวน้ำอัดลมต่อไปเป็นครอบครัวน้ำอัดลมเดี๋ยวแม่ขึ้นไปเอาจานข้าวให้เด็กๆก่อนไอ้ขาวกินสุดท้าย ค
ต่อไปเป็นคิวของครอบครัวน้ำอัดลมนะคะ4 ตัวโอ้โหนี่คือท่าหิวนะคะทุกคนมาลูกมาคนเก่งของแม่เดี๋ยวนะคะมี2 จานลูกมี2 จานเดี๋ยวนะคะใจเย็นๆลูกใจเย็นๆอันนี้อีกจานหนึ่งลูกอันนี้อีกจานหนึ่งกินกินซะลูกจะ6 โมงเย็นละวันนี้เปิดประตูระบายอากาศให้เรียบร้อยเดี๋ยววันนี้เอาเข้านอนทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าอากาศเย็นมากนะคะอากาศหนาวแล้วก็ลมเหมือนเมื่อคืนเลยนะคะกินด้วยกันนะคะไหนไปดูสิงหาก่อนซิกินแล้วครอบครัวนี้กินแล้วนะคะทุกคนเนี่ยค่ะเรียบร้อยครอบครัวน้ำดื่มเรียบร้อยไหนไปดูสิงหาซิเหลือพี่ขาวนะคะยังไม่ได้จานข้าวเหลือพี่ขาวสิงหาโอ้โหนี่ค่ะเดี๋ยวนี้สิงหาชอบมุมนี้นะคะคุณตาก็เลยให้น้องกินบนกำแพงไปเลยเนี่ยค่ะน่าจะเปิดเพลงศึกบางระจันให้สิงหาด้วยนะตอนนี้ สิงหาอะไรไหมคะนี่แม่อยู่ใต้กำแพงของสิงหาเลยนะเนี่ยกินสรุปเหลือเจ้าขาวนะคะเดี๋ยวเราเอาข้าวไปให้เจ้าขาวกันนะคะทุกคนขาวนั่งตาแป๋วเลยเดี๋ยวแม่เอาจานข้าวให้ขาวก่อนนะคะพี่ดำใหญ่มากินให้เศษสีดำแล้วไปมุดอะไรอยู่ในกำแพงในจานข้าวพี่ดำใหญ่อยู่ตรงนี้ไปกินของตัวเองสิลูกหนูยังกินไม่หมดเลยนะลูกดำใหญ่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เลยวิ่งไปหลบนะคะเขาก็จะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เขาตัวเล็กๆนะคะเขากลัวเสียงมอเตอร์ไซค์ในซอยแต่มอเตอร์ไซค์ครูตั๊กดำใหญ่ไม่กลัวนะคะขาวมาอ้วนจุเลยเดี๋ยวนี้เริ่มให้ใกล้แล้วอยากจับไปทำหมันแล้วไม่ยอมให้จับมาแล้วมาขาวดึงอันนี้จานใครเร็วจานใครล่อมาแต่ละวันเอามาสิอย่าไปดูไอ้ดำกินของตัวเองอยู่มุมนี้มาวิ่งมาแล้วค่ะทุกคนเอาไปเจ้าอ้วน ขาวนี่คุณตาก็เลี้ยงมาน่าจะไม่ถึง2 ปีนะคะทุกคนไม่ถึง2 ปีเพราะว่าเจ้าดำใหญ่ตั้งแต่เจ้าขาวเนี่ยคลอดเจ้าดำใหญ่ออกมานี่ไม่ถึง2 ปีนะคะประมาณปี7 เดือนปี8 เดือนนะคะที่คุณตั๊กเลี้ยงอากาศดีมากเลยนี่ตอนนี้คุณตั๊กเบรก10 นาทีนะคะเด็กกินของว่างแล้วก็ดูการ์ตูนรอเดี๋ยวคุณตั๊กจะขึ้นไปสอนพิเศษต่อนะคะดำเดี๋ยวแม่ขึ้นไปสอนพิเศษต่อนะลูกกินซะเดี๋ยวแม่ลงมาเก็บจานว้ายไหนเอาอิ่มกันแล้วสิงหาอิ่มแล้วกระโดดละเอาไปละทีนี้ไปเล่นละ ไหนดูกลุ่มน้ำอัดลมซิกลุ่มน้ำอัดลมยังกินกันอยู่เลยค่ะสำหรับวันนี้ตอนเย็นคุณตาก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะอาจจะทุลักทุเลมือสั่นไปบ้างนะคะวันนี้ ลมแรงนะคะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้คุณครูตั๊กขอลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการพักผ่อนตอนเย็นหลังเลิกงานนะคะครูตั๊กกับเด็กๆลาไปแล้วนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ